สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาตอนกเขาครับผมก็หลังจากห่างหายไปหลายเดือนนะครับก็ไม่ได้ไปไหนแล้วครับก็ไปทำคลิปดักหนูบางทีก็ไปทำคลิปปักเบ็ดนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ไปไหนแล้วครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกต่อนะครับวันนี้ก็พอดีว่างๆนะครับลองออกมาต่อดูครับนานแล้วครับเจ้าเสียงทองตัวเดิมครับผมก็ล่างสังเวียนไปนานไม่รู้ว่าจะเอาไหมครับวันนี้ลมแรงเลยครับผมไปครับติดตามครับครับผมขณะนี้ก็เวลา4 โมงกว่าแล้วครับพี่น้อง4 โมงเย็นครับตะวันเริ่มจะค่ำแล้วครับวันนี้ครึ่งฟ้าครึ่งฝนครับแล้วก็ลมแรงครับผมลมแรงครับพี่น้องไม่รู้ว่านกต่อจะขันหรือเปล่านะครับผมออกมายังไม่ได้ยินเสียงนกป่าขันเลยครับไหนๆก็ออกมาแล้วก็ลองดูครับผมนะครับหมายก็คิดว่าจะเอาต้นแคข้างหน้าหน่อยแล้วครับมันอยู่โดดๆดีนะครับสูงกว่าเพื่อนครับผมพื้นที่ตัวนี้มันเป็นริมอ่างเก็บน้ำด้วยครับเมื่อวันก่อนผมมาดักข่ายนะครับนี่นะครับปากป่านั่นนะครับมันเป็นอ่างเก็บน้ำครับผมก็มาลงข่าย2 เซนครับได้6 ตัวครับผมปลานิลครับพี่น้องก็ได้ยินเสียงมันขันอยู่เนี่ยนะครับริมป่าอ้อยนี่แหละครับต้นมะม่วงตายนะครับขันคูอยู่นี่แหละครับแต่ตอนที่ผมมาวันนี้ครับไม่ได้ยินเสียงเนื่องจากลมมันแรงครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปขึ้นต้นแคนี่ครับผมกับที่ไม้ครับต้นแคครับผมไปครับกับอ่างเก็บน้ำพี่น้องตอนนี้น้ำมันเริ่มแห้งอยู่แล้วครับจากเขาก็ทำการเกษตรนะครับสูบทั้งวันทั้งคืนครับผมครับเดี๋ยวขออนุญาตเอานกขึ้นครับผมครับผมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปซุ่มติดตามครับผมไปครับครับผมเดี๋ยวซุ่มหลังต้นมะขามเทศนี่นะครับในกาไปไกลนะครับน้องเป่าครับผมแถวนี้เหยี่ยวมันเยอะครับผมเดี๋ยวรอชมครับผมรอติดตามครับครับผมหลังจากผ่านไปประมาณเกือบ20 นาทีนะครับนกต่อขันอยู่2-3 ยกครับนกป่าบินมาเลยครับเนี่ยมาจับต้นนี้ครับผมก็ซุ่มอยู่ใกล้ๆนี่ครับกับหลังโคนต้นกระถินนี่ครับมาจับตัวนี้ครับนกต่อเรียกอยู่2-3 ครั้งครับจวดไปเลยครับเข้าร่วมต้นประมาณ5 นาทีครับจู้อยู่ประมาณ5 นาทีครับถึงพระเดชลั่นแล้วครับไปครับเดี๋ยวติดตามครับผมไปครับนี่นะครับยังนกต่อคู่อยู่นะครับเรียบร้อยครับผมเห็นตัวแล้วครับครับ
วันนี้ลมแรงไปนิดครับนกมันไม่ค่อยขันนะครับนกต่อก็ไม่ค่อยขันครับนกปลาก็มีอยู่ครับแต่ไม่ค่อยขันครับผมลมมันแรงครับผมเดี๋ยวเอาตัวลงมาดูครับของเอ้ยของเอ้ยเป็นไงเสียงทองอ่ะเสียงทองเอ้ยพอแล้วลูกพอแล้วเสียงทองพอแล้วพอแล้วพอแล้วเสียงทองเอ้ยนี่ครับตัวโอ้ตัวใหญ่อยู่ครับใหญ่หัวใหญ่ครับนกตัวนี้ขัน2 กุ๊กครับ2 กุ๊กเสียงใหญ่ครับคูทีครับผมตัวนี้ตัวใหญ่ครับโอ้สนับปีกสวยครับพี่น้องคอแดงครับแข้งโตครับนี่แข้งโตครับผมเดี๋ยวตัวออกมาดูครับนี่ตัวมันครับพี่น้องปากโตจมูกโตครับอกแดงครับผมลายคอสวยครับแข้งโตครับผมนกตัวนี้ขัน2 กุ๊กครับเสียงใหญ่ครับผมเสียงใหญ่คูถี่ครับสู่กับนกต่ออยู่นานเหมือนกันแล้วครับสู่กับเจ้าเสียงทองนะครับ5-6 นาทีครับก็จะโดดได้ครับเหนียวกันครับครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เข้ามาเพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับวิถีชนคนเมืองสีมาครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ